ช่นปากลายออฟพาราไดกันนะคะอย่างแรกนะคะเราเอาตะเข็บพับขึ้นค่ะพับขึ้นนะคะแล้วก็พับเข้ามาเป็นสี่เหลี่ยมนะคะสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วก็ทำให้เป็นทรงสามเหลี่ยมนะคะแล้วก็เราต้องเอาด้านที่มันเยอะๆค่ะลงข้างล่างแล้วเราก็พับขึ้นแบบนี้นะคะแล้วก็พับแบบนี้นะคะพับทบเข้าหากันค่ะแล้วก็พับด้านบนนะคะแล้วก็ม้วนเก็บค่ะแล้วเราก็ดึงผ้านะคะขึ้นให้เป็นชั้นๆค่ะไม่ดูดูแล้วก็จะอ่านเท่านี้เราก็จะได้ลายออฟพาราไดแล้วค่ะเขาให้เขียนตามที่เขียนเลย